ก็คือรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีมาสัมภาษณ์แล้วค่ะวันที่ฟิตติ้งใช่ไหมคะก็คือจันก็ไม่ได้ถือว่าแบบมันจะเป็นรูปที่แบบหาดูยากอะไรขนาดนั้นต้องบอกก่อนว่าจันกับพี่วุ้นเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่จันยังไม่เข้าวงการพี่วุ้นก็เป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะก็คือรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็ตั้งแต่ที่พี่เขาแต่งงานก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบว่าเจอแบบใกล้ชิดแล้วพอดีงานปาร์ตี้เลี้ยงวันเกิดของพี่จ๋าเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยค่ะก็คือพี่จ๋าก็เป็นรุ่นพี่ที่มากรุงเทพด้วยเป็นเพื่อนของกลุ่มพี่วุ้นด้วยก็รู้จักกันก็เลยได้เจอกันแค่นั้นเองก็จริงๆตอนลง IG จันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนในงานเพื่อนๆก็แซวว่าเฮ้ยเดี๋ยวระวังนะเดี๋ยวว่าเพราะจันมาเอะใจเพราะว่ารูปแบบมีคนกดไลค์เยอะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจันไม่อึดอัดใจเพราะว่าจันกับพี่วุ้นก่อนหน้าที่พี่วุ้นจะมาเป็นแฟนกับพี่คิดเนี่ยจันกับพี่วุ้นก็คือเจอกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้แบบไปเที่ยวเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่าคือเจอกันไม่ได้มีอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่พี่เขาแต่งงานมันต่างคนต่างก็อาจจะมีระยะห่างเพราะพี่วุ้นก็คงจะไม่รู้ว่าจันคิดยังไงจันก็ไม่รู้ว่าพี่วุ้นคิดยังไงแต่ว่าคือก็ไม่ได้โกรธกันแล้วเรื่องของจันมันก็ผ่านมาจะ9 ปีแล้วอะค่ะมันก็คือนานมากแล้วมันก็ไม่มีอะไรจริงๆตอนนี้กลับมาสู่ปกติค่ะเพราะว่าเปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนผู้รับเหมาหมดแล้วค่ะใช่ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้รับเหมาเก่าอะไรเงี้ยค่ะขอยังไม่พูดแล้วกันเนอะเพราะว่ามันจะต้องมีการแบบเกี่ยวกับขึ้นศาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่อยากพูดอะไรมากเสียหายเยอะมากค่ะเพราะว่ามันเลยกำหนดเปิดมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วก็คือต้องจ่ายค่าจ้างทุกเดือนจ่ายค่าบาริสต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถึงตอนนี้เลยจุดเครียดมาแล้วเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเครียดมากแต่ตอนนี้ก็คือเลยจุดเครียดมาแล้วเพราะว่าหาผู้รับเหมาเจ้าใหม่ได้คุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังเร่งอยู่ค่ะใกล้แล้วค่ะแต่จันอยากให้แบบมันพร้อมจริงๆอยากให้สวยจริงๆไม่อยากให้แบบว่าครึ่งกลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำหนดเดิมมันตั้งแต่กุมภาแล้วค่ะใช่มันก็เลื่อนมาเยอะก็ขออีก2 เดือนไม่เลยค่ะใช่